โชคชัยบรรยากาศเอาท์ดอร์แถวนี้อากาศเย็นครับนั่นใครนั่นน่ะเด็กชายกิตนาโดมหรือเปล่านั่นน่ะมาละโดนแน่โนบิตะของเรางานงอกแน่คนเยอะครับวันนี้เวลาเข้ามาเพื่อนๆก็ขับรถเข้ามาทางด้านเข้าแล้วก็เข้ามาแล้วก็จ่ายเงินตรงตู้นี้นะครับแล้วก็ขับเข้าไปรอบฟาร์มได้เลยครับอยากจอดตรงไหนก็จอดไปเลยครับแล้วมีจุดกิจกรรมแต่ถ้าเป็นรถคันแท็กเตอร์นั่นคือรถโรงเรียนนะครับหมายถึงมาเป็นหมู่คณะแต่เราขับเข้ามาเลยเราค่อยวนออกไปตรงพิพิธภัณฑ์ด้านหน้าสีส้มๆนั่นนะครับค่อยไปเด็กชายกิตนาโดมมาแล้วอุ้ยขากุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กไว้ตัวนี้ตัวที่วิ่งมาอย่างเร็วเลยโดมรีบวิ่งดิรีบวิ่งหนีไปเลยหนีเลยนะครับเพียบเลยขี้ตัวไม่นั่งชิงช้าว่างแล้วระวังขี้ระวังขี้เดี๋ยวขึ้นรถไปลืมบึ้มโอ้โหหมาโดนแล้วครับแบลดเลยตายแล้วงานนี้ปกติเขาจะมีถุงพลาสติกหุ้มเท้าให้นะครับโอ้โหนี่ฮะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเก็บหญ้านะครับเขาก็จะเก็บหญ้าแห้ง 14% แล้วก็เอามาเสร็จก็จะออกมาเป็นก้อนแล้วก็พักไว้เลยแล้วก็ใช้เครื่องโหลดเดอร์นี่ต้นจามจุลีแน่เลยก้ามปูนะครับเฮ้ยมาว่างแล้วว้าได้นั่งแล้วจะไม่นั่งนะครับเดี๋ยวโกกวันก่อนโดนเมื่อเล่นอย่างเงี้ยครับตกมาหน้าคว่ำผ่านไปหัวเกือบโดนหัวแล้วระวังนะทุกคนอย่าไปประมาทเจ็บก็เจ็บเองเล่นก็เล่นเองมันฟู่ไปนู่นเลยแรงแล้วจะได้รางวัลไหมครับนี่โอ้โหเสียงดังลั่นยังไม่ได้ขึ้นลังยังไม่ได้ขึ้นลังเพลิงดึงก่อนยังไม่ได้ดึงลืมได้ไหมกิจกรรมรีดนมครับเอาน้ำมาดูแล้วระวังหัวดูระวังหัวเวลาลุกนะลุกมือล็อกแล้วที่เหลือบีบเฮ้ยมีน้องมาด้วยปล่อยเดินพูดด้วยทำไงครับแล้วก็ทำไมจะได้ดูหน้าแกด้วยไม่บีบนมกินได้ด้วยแล้วเรากินได้เลยเนี่ยหลับไปครับเลยหลับไปครับถ่ายกับป้าด้วยป้าเป็นครูป้า2 นักสัตว์เริ่มจากหนูแกสบี้เปลือกโคเผือกปีงัวเฮ้ยป้าดูตามมามันเกิดปีอะไรอ่ะปีลิงตาดูมันบอกหนูแต่นี่มันบอกพริกมันคือหมูเฮ้ยพริกจริงๆด้วยมันบอกหนูมันต้องมีอะไรหรือมันเป็นตระกูลหมูอ๋อตระกูลหมูก็ได้เฮ้ยทำไมต้องไปแกล้งเขาเนี่ยเฮ้ยกรงหนาอย่างนี้ต้องเป็นในนี่แน่เลยไดโนเปลือกเสือจ๋านี่เขาปีเสือเขาใช้คำว่าอะไรรู้ป่ะปีไทเกอร์อันนี้จะเข้าอะไรเอาไปดูฝั่งนู้นดิเสือโคร่ง เสือโคร่งไทเกอร์ข้างในมีอะไร
เสือภาษาจีนว่าอะไรเนี่ย ฮะ ภาษาจีนเสือว่าอะไรครับ เสือดำอินโดไทยนิโยปาไหนอ่ะ เสือภาษาจีนว่าอะไร นั่นไงเหล่าหง อะไรนะ เหล่าหง โอ้โหเก่งเว้ย เรียนได้ครับขัดศัพท์มาคำหนึ่งเหล่าหงส์โอ้ยหนีไปเลย อ๋อมันมีของกิน เดี๋ยวไปดูเสือเปลือกดิ แล้วขอไปดูก่อนแล้วค่อยซื้ออาหารไม่ค่อย พอโดไม่หามาเป็นคุณเป็นหมื่นแล้วนะ ไม่ใช่หรอก มันกินอีกแล้ว นี่อะไรนี่อะไรที่มี เสือเปลือก เสือเปลือก อ่านต่อไป ช่วยสรุปประวัติให้หน่อยนะไกด์ดื้อ เสือพุ่งขาวไวท์ไทเกอร์ ไวท์ไทเกอร์ บ้านทรงไทยแล้ว ตายวันตก ปีกระต่าย ยา นั่นนกเปลือกด้วยอ่ะ นาย ข้างบน นกปลวกอะไร เฮ้ยมีปีงูด้วยนี่มาลงเหรอเอางูเปลือกอ่ะนั่นไม่ปีมังกรอ่ะ ป๊า เฮ้ยมันลอกตัวเว้ย ป๊าไฟป๊ามา เฮ้ยมันอนาคอนด้าน่ะ แต่มายาปัญญา ใหญ่มากเลย นองปัญญามันเรียกว่าคอสเนก โอ้ใหญ่จริง ไม่ใช่นี่เหรอ ๆ เฮ้ยหมาเปลือกโดม ผิดพลาดเอ้ยมาตาย ว้าป๊าเหยียบตกใจคิดว่าเหยียบ ตาย นี่แพ้เปลือก อะไร แพ้เปลือกเฮ้ยนี่ปีโดมนี่ ปีลิงเผือกโดมกับปีลิงเลยเนี่ย สมอ นี่อะไร ปีไก่ ปีไก่ นี่ไม่มี นี่บายไปละ ปีหมู เฮ้ย นี่มันหมูป่า วายเบ เฮ้ย ฮัลโหล นี่ปีแปะ วันอาหารฉันด้านนี้ร้านมันไม่มีอะไม่มีอาหาร เดินมาต้องนาน เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ห้ามนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัตว์มาเดินเล่นป่ะ วันนี้เราจะไปแล้วนะครับน้ำตกเหวนรก วันนี้ผู้ร่วมเที่ยวไกด์ดื้อมาโอ้โหทางงู ป้าจะมีโดม ตอนลงนี่ไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นเนี่ยสิ โดมกับ อยู่ที่น้ำตกเหวนรกแล้วนะครับ นี่ที่ตะกี้เราอยู่ข้างบนที่บอกว่าเนี่ยเขามีช้างมันตกลงมาไงมันก็เลยคาอยู่ตรงนี้หูแล้วน้ำนี่ก็ไปตรงนี้หูปีตะก้อนหินเลยโดม เนี่ยช้างมันมาตกอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันก็เอาขึ้นไม่ได้แล้วไงมันก็เลยต้องมาหาวิธีแก้ปัญหากันต่อไป แต่ตอนนี้มันถูกยาม ากเลยนะครับถ้าดูจากเนี้ยเนี่ยผู้ร่วมเดินทริปตอนนี้โตแล้วตอนนั้นมาแค่4 ขวบ ไอ้นก นี่เดินเองได้แล้วนี่ครับน้ำตกเหวนรกตรงนี้เป็นแอ่งเลยนี่ครับ คือศึกษา ทางที่สเต็ปสุดท้ายที่จะต้องเดินลง ตอนนี้เราจะเดินขึ้นครับ เราก็ต้องเดินผ่านสะพานไม้ด้วยนะครับ